บอดี้เขาจะโปร่งแสงนะครับโปร่งแสงโปร่งใสนี่ครับพี่โปร่งแสงโปร่งใสสวยงามเลยนะครับบอดี้สวยๆแล้วก็แสงสว่างนะครับตัวนี้คือคุ้มค่าเลยครับกับราคานี้750 บาทนะครับได้ไฟที่พุ่งระยะไกลถึง 1,000 เมตรได้ในการเดินทางนะครับทุกการเดินทางพี่จะได้ความปลอดภัยนะครับความสบายใจสำหรับความโหดความแรงของลำแสงที่ให้มาแบบจัดเต็มลองดูครับนี่ครับระยะไกลดูลำแสงที่ได้ครับเป็นลำแสงแบบพุ่งแบบนี้เลยนะครับพุ่งระยะไกลมากนะครับลำแสงที่ได้นะครับพุ่งเข้มพุ่งชัดพุ่งแรงแล้วก็พุ่งระยะไกลแบบนี้ครับพี่